งานที่เรา AF ร่วมกันทำนี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะครับไม่รู้ว่าหน้าตานี่จะออกมาถูกใจคุณลุงกับคุณป้าหรือเปล่าครับอันนี้ต้องอยู่ตรงนี้แล้วแหละไม่ได้มีความคมอยู่ปะวะจะกบลงตัวเธอกับฉันมันที่ลงเนี่ยต้นไม้เอาต้นไม้ไหนอ่ะเอาไปช่วยกันคนละไม้คนละมือตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จเต็มทีแล้วล่ะครับเอามาอีกเอาอะไรสีหน่อยปูเล็กมากอ่ะเอาอะไรสีสายนิดนึงและก็เสร็จสมบูรณ์จนได้ไปชมผลงานชิ้นนี้กันครับและนี่ก็คือผลงานของเหล่า AF ที่ร่วมแรงร่วมใจกันทำจากห้องขายตั๋วที่ดูรกร้างไร้ระเบียบและความสวยงามเหล่า AF ได้เนรมิตให้กลายเป็นห้องนิทรรศการของสวนยายดาซึ่งรวบรวมผลงานประวัติของป้าบุญชื่นให้คนที่มาเที่ยวสวนได้อ่านกันผลิตภัณฑ์ที่ตั้งโชว์เด่นชัดและสวยงามแต่มีสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่เหล่า AF ตั้งใจทำให้กับป้าบุญชื่นนั่นก็คือบอร์ดที่รวบรวมเรื่องราวการดำเนินชีวิตด้วยปรัชญาชีวิตแบบพอเพียงที่แกทำมาทั้งชีวิตเพื่อให้คนอื่นได้เรียนรู้และก็ถึงเวลาสำคัญแล้วเหรอครับที่เหล่า AF จะต้องเชิญป้าชื่นกับลุงมานัทมาชมผลงานณห้องนิทรรศการที่พวกเขาทั้ง5ตั้งใจทำไว้ให้กับสวนยายดาไม่รู้ว่าจะถูกใจป้าชื่นกับลุงมานัทมากแค่ไหนไปชมกันเลยครับเดินครับจับมือกันจับมือกันมาดูอันนี้ก่อนอันนี้นี่เป็นผลงานที่พวกเราทำนะคะจำได้ไหมข้างหลังเขียนว่าอะไรไม่เป็นไรคุดสักอย่างเนี่ยป้าบอกจำไม่ได้แล้วตัวรักคุดกินคุดกับนี่ได้อยู่ที่ป้าดูท่าทางคุณป้ากับคุณลุงนี่จะชอบผลงานของน้องๆครับอยากละรื่นต้องชื่นรักนะชอบไหมตรงนี้ชอบไหมอันนี้คือเราเขียนเดี๋ยวจะบอกนะว่าชอบแต่ตินิดเดียวเอาละครับดูทีแรกนี่นึกว่าป้าก็จะชอบซะอีกครับมันเล็กไปแหมนึกว่าไม่ชอบที่แท้ก็อยากจะได้ใหญ่ๆนี่เองครับพวกเราทุกคน5 คนตั้งใจทำให้ป้าแล้วมอบให้ป้าเก็บไว้ที่จะถึงเลยเราจะถูกแล้วก็จะให้ผิดมานะครับนี่ข้างนี้เป็นของป้าดีอยู่แล้วแหละแต่เราเอามาจัดให้มันสวยน่ารักขึ้นนี่ปกติเนี่ยเอาวางไว้เฉยๆมันก็จะดูแบบว่าธรรมดาใช่ไหมแต่พอเราจัดให้มันเป็นชั้นไปเนี่ยมันอยู่ห่างเลยนะเราดูข้างหลังนะจะเขียนไว้บอกไว้หมดเลยนะว่าแต่วันที่1ได้รับอะไรมอบให้ไปเขียนเรื่องการประกวดการประกอบอาหารพื้นเมืองจังหวัดระยองนี่งานเทศกาลผลไม้และของดีจังหวัดระยองนะยังไงเราโชว์เข้าไปเรามีของดีต้องโชว์เขานะเนี่ยคนมาดูเนี่ยสุดท้ายอันนี้เป็นรวมเรื่องราวของป้าทั้งหมดทั้งรางวัลทั้งผลงานที่ป้ากับลุงช่วยกันทำมาเพราะตรงนี้ป้าต้องเป็นคนอ่านเองแล้วแหละอันนี้แหละพวกเรารวบรวมไว้ให้เรื่องราวที่เป็นคอนเซ็ปต์ของลุงและป้านี่คือคำพูดของป้าแต่ผมอยากให้ป้าอ่านให้พวกเราฟังหน่อยเดี๋ยวนะตัดใจก่อน
ฉันไม่เคยคิดเลยว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จะเป็นคำที่อมตะและเปี่ยมคุณค่าเช่นนี้นี่คือคำกล่าวของป้าชื่นที่บอกความรู้สึกในความหมายของแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงทรงตรัสไว้ในความประทับใจที่ป้าชื่นบอกว่าจะไม่มีวันลืมตลอดหลายปีที่คู่ชีวิตชาวสวนยังป้าชื่นและลุงฐานัทโพแก้วได้พัฒนาและเติมเต็มสวนเยดาให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวบุฟเฟ่ต์ผลไม้ที่ใครต่อใครตั้งลำเลยที่นี่คือสวนเกษตรคุณภาพที่พร้อมให้ทุกคนมาเรียนรู้ท่องเที่ยวและเยี่ยมชม และนี่ก็คือเรื่องราวชีวิตของคู่สามีภรรยาชาวสวนธรรมดาคนหนึ่งซึ่งเจริญรอยตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมากว่า30 ปี และวันนี้เรื่องราวความพอเพียงของทั้งสองคนได้ถูกถ่ายทอดผ่านตัวอักษรซึ่งน้องๆ AF ทั้ง5 คนได้บรรยายไว้อย่างครบถ้วนในนามครอบครัวสวนยีรานะครับก็จับมือด้วยจับมือด้วยจับมือด้วย ก็ขออวยพรให้ทีมงาน AF ทุกท่านนะครับที่สั่งคือเราไม่ อย่าติด แต่ ก็คือตรงเนี้ยก่อนอื่นเดี๋ยวนิดนึงนะถ้าพูดแล้วเดี๋ยวมันจะแหลเศร้าไป เดี๋ยวขอตอบสักนิดคืออยากจะบอกว่า น้องๆเหมือนเพชรเม็ดหนึ่งที่สามารถเกิดขึ้นมาโดยที่ว่าตัวเองไม่รู้ตัวใช่ไหมว่าวันเนี้ยหนูน้องๆจะได้มาเป็นAFก็ถือว่าเป็นเพชรเม็ดหนึ่งก็ฝากอยากจะเดี๋ยวผูดตรงท้ายนะตรงนี้ขอจะให้พรคือกล่าวว่าน้องๆเป็นเพชรก็อยากจะให้เป็นเพชรเม็ดเดียวที่มี1 ใน 100อ่ะอยากกระดานนั้นเลยเมื่อกี้เป้าจะให้พรพวกเราใช่ไหมวันนี้ถือเป็นวันสุดท้ายแล้วครับวันที่4ที่เราอยู่ที่นี่นะโอ้ยลุงหมอโอ้ย คุณผู้ชมครับในขณะที่ป้าอ่านบทความอยู่นั้นไม่น่าเชื่อครับสิ่งที่น้องซานิเขียนลงไปในบอร์ดนั้นรวมถึงการได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ถึง4 วันของเหล่า AF จะทำให้ลุงมานัทรู้สึกผูกพันจนต้องเสียน้ำตาและที่สำคัญคุณป้าเองก็คงรู้สึกเช่นเดียวกันครับ